เคยสังเกตไหมว่าทุกวันเวลา8โมงเช้ากับ6โมงเย็นเราจะได้ยินเพลงเดิมๆดังขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเลยเพลงนั้นล่ะค่ะเพลงชาติแล้วคนก็จะหยุดยืนตรงกันหมดไม่ว่าจะอยู่ตลาดรถเมล์หรือสนามกีฬามันเป็นภาพที่เราคุ้นมากแต่ฉันเคยสงสัยนะทำไมต้อง8โมงกับ6โมงเย็นพอดีเป๊ะเลยอะ คำถามนี้ดีมากครับเพราะถ้าคิดว่ามันเป็นเวลาสากลเหมือนเข็มโลกหมุนพร้อมกันขอตอบเลยว่าไม่ใช่เลยครับ อ้าวแล้วทำไมของเราต้องเป๊ะขนาดนั้นล่ะคะที่ต่างประเทศเขาไว้ทำแบบนี้หรอไม่ครับ ส่วนใหญ่ประเทศอื่นจะใช้ระบบพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกมากกว่า เรียกว่า sunrise sunset พอมีแสงก็เชิญ พอหมดแสงก็เก็บ เหมือนการให้เกียรติแสงของวันกับสัญลักษณ์ของชาติ ไม่ได้ล็อกเวลาตายตัวแบบเรา ฟังดูโรแมนติกดีนะคะเหมือนให้ธรรมชาติเป็นนาฬิกา แล้วเราทำไมถึงต้องกำหนดเป็นเวลาตายตัว ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2478 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ ตอนนั้นรัฐบาลคณะราษฎรต้องการสร้างระเบียบแห่งชาติขึ้นใหม่ เขาเลยออกระเบียบการชักธงชาติสยามเป็นครั้งแรก และกำหนดเลยว่าต้องเชิญขึ้นตอน 8 โมง และเชิญลงตอน 18 โมง แปลว่าเขาตั้งใจสร้างเวลาให้เหมือนกันทั่วประเทศเพื่อให้ทุกคนทำพร้อมกัน ใช่เลยครับ นี่คือแนวคิดของยุคสร้างรัฐชาติ การสร้างสัญลักษณ์และพิธีกรรมร่วมกัน ให้คนในชาติรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว มันไม่ใช่ประเพณีดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าประดิษฐ์กรรมทางประเพณี หรือ invented tradition ฟังแล้วแอบขนลุกเลยค่ะ คือไม่ได้มาจากวัดวาหรือพิธีเก่า แต่มาจากนโยบายของรัฐที่อยากหลอมคนทั้งประเทศเข้าด้วยกันจริง ถูกต้องครับ แล้วช่วงที่ทำให้มันกลายเป็นกิจวัตรจริงๆ คือสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม ราวปี 2485 ตอนนั้นเขามีนโยบายรัฐนิยม ใช้สื่อยุคใหม่ อย่างวิทยุกระจายเสียงประกาศพร้อมกันทั่วประเทศ วันนั้นทั้งประเทศหยุดยืนตรงเวลาเดียวกันเป็นครั้งแรก วันที่ 14 กันยายน 2485 ๆ โห นี่เรียกว่าการนัดหมายแห่งชาติเลยนะคะ เหมือนทุกคนอยู่คนละที่แต่ยืนอยู่ในเวลาเดียวกัน ใช่ครับ นักวิชาการเรียกแบบนี้ว่าชุมชนในจินตนาการหรือ Imagine Community คือทุกคนรู้สึกเชื่อมโยงกันผ่านพิธีกรรมเดียว แม้ไม่เห็นหน้ากันเลยก็ตาม แล้วทำไมต้อง8โมงเช้ากับ6โมงเย็นคะ มันมีความหมายพิเศษไหม หรือแค่เลือกเอาสะดวกสุข มีทั้งเหตุผลเชิงปฏิบัติและเชิงสัญลักษณ์ครับ เชิงปฏิบัติ 8 โมงคือเวลาเริ่มงานของราชการ และเวลาเข้าแถวหน้าเสาธงของโรงเรียน ส่วน 6 โมงเย็นคือเวลาเลิกงานและสิ้นแสงของวัน มันลงตัวกับชีวิตประจำวันคนทั้งประเทศ เชิงสัญลักษณ์ 8 โมงเช้าเปรียบเหมือนการเริ่มต้นวันใหม่ของชาติ ส่วน 6 โมงเย็นคือการสิ้นสุดภารกิจของวัน เป็นการเก็บสัญลักษณ์ของชาติไว้อย่างสง่างาม พูดง่ายๆ คือมันคือจังหวะชีวิตของรัฐ เปิดวันตอน8โมง ปิดวันตอน6โมงใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เป็นเวลาของรัฐหรือ State Time ที่ทุกคนต้องเดินตามเพื่อสร้างวินัยและเอกภาพ แล้วหลังจากยุคจอมพลปมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยมาเลยเหรอคะ ช่วงหนึ่งก็ซาไปครับ จนปี 2519 หลังเหตุการณ์ 6 ตุลา รัฐบาลนายธนินทร์ไกรวิเชียนนำกลับมาฟื้นฟูอย่างจริงจัง เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และทำให้มันกลายเป็นข้อบังคับทางกฎหมาย ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พศ 2529 ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบัน นี่แปลว่าทุกวันนี้ที่เรายืนกันทุกเช้าเย็น มันไม่ได้เกิดขึ้นเองจากความเคยชินนะ แต่เป็นสิ่งที่รัฐตั้งใจออกแบบมาอย่างมีเหตุผล ทั้งทางการเมืองและวัฒนธรรมเลย ใช่เลยครับ และถ้าเทียบกับต่างประเทศ อย่างสหรัฐ อังกฤษ นอร์เวย์ หรือญี่ปุ่น เขายังใช้ระบบอิงพระอาทิตย์ขึ้นตกอยู่เลย เราคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ล็อกเวลาแบบนี้ตายตัวทั่วประเทศ ฟังดูเหมือนธรรมเนียมนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ มันสะท้อนแนวคิดของยุคหนึ่งที่อยากให้คนทั้งชาติขยับพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ถูกต้องครับ มันคือการใช้เวลาเป็นเครื่องมือหล่อหลอมอัตลักษณ์ชาติ นาฬิกาเรือนเดียวกันของคนไทยทุกคน ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่เป็นภาพจำของความเป็นไทย ในแบบที่เราทำพร้อมกันโดยไม่ต้องนัดหมายเลย นั่นแหละครับ เวลา 8 โมงกับ 6 โมงเย็นของไทย จึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสัญลักษณ์ของเอกภาพ แล้วคำถามสุดท้ายค่ะ นี่ถือเป็นเวลาสากลไหม
ไม่เลยครับ มันคือเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศไทยเท่านั้น ต่างประเทศไม่มีระบบนี้ สรุปชัดเลย 8 โมงเช้า 6 โมงเย็น คือเวลาของชาติไม่ใช่เวลาของโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป